สวัสดีค่ะครูช่อทิพย์เมืองแก้วนะคะวันนี้ครูจะพูดในเรื่องของรูปแบบของการส่งสัญญาณข้อมูลเนื้อหาในรายวิชาเครือข่ายคอมพิวเตอร์ระดับชั้นม .6 ค่ะรูปแบบของการส่งสัญญาณข้อมูลแบบที่ 1 แบบทิศทางเดียวหรือ Simplex ในการส่งสัญญาณข้อมูลแบบ Simplex ข้อมูลจะถูกส่งไปในทางเดียวเท่านั้นและตลอดเวลาตัวอย่างเช่นการกระจายเสียงของสถานีวิทยุหรือการแพร่ภาพทางโทรทัศน์รูปแบบที่ 2 แบบกึ่งทางหรือครึ่งดูเพล็กซ์เป็นการสื่อสารแบบครึ่งดูเพล็กซ์เราสามารถส่งข้อมูลสวนทางกันได้แต่ต้องสลับกันส่งจะทำในเวลาเดียวกันไม่ได้ตัวอย่างเช่นวิทยุสื่อสารของตำรวจซึ่งต้องอาศัยการสลับสวิตช์เพื่อแสดงการเป็นผู้ส่งสัญญาณและให้อีกทางหนึ่งเป็นผู้รับสัญญาณคือต้องผลัดกันพูดรูปแบบการส่งสัญญาณข้อมูลแบบที่ 3แบบทางคู่หรือดูเพล็กซ์เต็มในแบบนี้เราสามารถส่งข้อมูลได้พร้อมๆกันทั้ง2ทางค่ะตัวอย่างเช่นการพูดโทรศัพท์เราสามารถพูดพร้อมกันกับคู่สนทนาได้ซึ่งประโยชน์ของการใช้งานของการส่งสัญญาณแบบดูเพล็กซ์แบบเต็มย่อมให้ประโยชน์ใช้สอยที่ดีกว่ารวมทั้งลดเวลาในการส่งสัญญาณเพื่อสลับกันเป็นผู้ส่งในแบบครึ่งดูเพล็กซ์แต่อย่างไรก็ตามค่าใช้จ่ายในการติดตั้งอุปกรณ์ของระบบการส่งสัญญาณแบบดูเพล็กซ์เต็มย่อมแพงกว่าและยุ่งยากกว่าค่ะคุณสมบัติของพื้นฐานการสื่อสารข้อมูลมีอยู่3ข้อด้วยกันอันแรกคือการส่งมอบระบบจะต้องสามารถส่งมอบข้อมูลไปยังจุดหมายปลายทางได้อย่างถูกต้องข้อมูลที่ส่งไปนั้นจะต้องส่งไปยังอุปกรณ์ตามจุดหมายที่ต้องการซึ่งอาจเป็นผู้ใช้เป็น user หรือเป็นอุปกรณ์ก็ได้อย่างที่2ความถูกต้องแน่นอนระบบจะต้องส่งมอบข้อมูลได้ถูกต้องและแน่นอนอีกทั้งยังต้องสามารถส่งสัญญาณเตือนให้รับทราบกรณีที่การส่งข้อมูลนั้นไม่ถูกต้องข้อมูลสูญหายหรือไม่สามารถใช้งานได้อันที่3ระยะเวลาระบบจะต้องส่งมอบข้อมูลในช่วงที่เหมาะสมเช่นในบางระบบเวลาอาจไม่ใช่สาระสำคัญหากเกิดความล่าช้าในข้อมูลที่อาจยอมรับได้โดยขอให้ข้อมูลไปถึงปลายทางถือว่าเพียงพอแล้วแต่ในขณะที่บางระบบโดยเฉพาะระบบเรียลไทม์ซึ่งระบบดังกล่าวจะต้องใช้เวลาที่ตอบสนองแบบทันทีทันใดจึงจำเป็นต้องใช้อุปกรณ์และการส่งข้อมูลที่มีความเร็วสูงเพื่อให้สามารถส่งข้อมูลไปยังจุดหมายปลายทางได้ทันความหมายของระบบเครือข่ายเป็นกลุ่มของคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่ถูกนำมาเชื่อมต่อการผ่านอุปกรณ์ด้านการสื่อสารหรือสื่ออื่นใดทำให้ผู้ใช้ในระบบเครือข่ายสามารถติดต่อสื่อสารแลกเปลี่ยนและใช้อุปกรณ์ต่างๆของเครือข่ายร่วมกันได้